ถ้าเอามาตรวจพรุ่งนี้มาจะเป็นการตรวจที่เราได้รับค่าใช้จ่ายบางทีงานของพวกฟรีนะครับให้กับพี่น้องชาวชุมชนแล้วนะครับก็เรามีกันบ่อยๆนะครับแล้วก็มีหน้าวงเดียวกันติดเชื้อเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันตรายนะครับตอนนี้นะครับบางทีเนี่ยปวดเปรี้ยวไว้ที่บ้านนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คนติดเหล้าจริงๆ เร็วไปไหมถ้าเร็วเดี๋ยวการเดินช้าๆ เบียร์จริงๆนั้นถ้าติดเหล้าติดเบียร์ขาดไม่ได้แล้วก็ซื้อไปกินในบ้านคนเดียวได้ยังไม่ค่อยร้อนใส่ที่มือก่อนคือเป็นถาดถ้ามีน้ำมันเราต้องเองขนมเบื้องเป็นน้ำมันหรอได้เลยค่ะร้อนๆได้
สั่งได้นะคะ แต่นะน้ำจิ้ม